ปี1968รูปถ่ายเพียงหนึ่งรูปเปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษย์ที่คิดว่าโลกเป็นอย่างไรในจักรวาลมันถูกถ่ายโดยนักบินจากยานอพอลโล 8ในตอนที่เขาขับผ่านดวงจันทร์ดาวเคราะห์สีฟ้าเปล่งประกายในความมืดมิดเหนือขอบฟ้าของดวงจันทร์นั่นคือโลกนี่เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นดาวเคราะห์ของพวกเขาแบบเต็มดวงผู้คนเริ่มสงสัยว่าไม่แน่อาจมีบางสิ่งบางอย่างข้างนอกนั่นและพวกเขากำลังเฝ้าดูโลกของเราอยู่และในปีเดียวกันได้มีการค้นพบสิ่งที่น่าสนใจคลื่นวิทยุแปลกๆถูกส่งมาจากนอกอวกาศในช่วงเวลาปกตินี่อาจเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือไม่มันจึงกลายเป็นข้อโต้แย้งข้อสำคัญเราจึงสงสัยว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นฝีมือมนุษย์ผมหมายถึงมัน เป็นคลื่นอัจฉริยะจากนอกอวกาศไม่ใช่เหรอสัญญาณแปลกๆจากนอกอวกาศนักดาราศาสตร์ในโลกสามารถระบุต้นกำเนิดสัญญาณได้งานวิจัยสัญญาณนั้นนำไปสู่การค้นพบวัตถุประหลาดบนท้องฟ้ามีสิ่งหนึ่งที่ก่อให้เกิดบางสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของมนุษย์ทองคำวัตถุประหลาดปริศนาที่เป็นตัวส่งคลื่นออกมาและยังสร้างทองคำวัตถุนั้นจะมีหน้าตาแบบไหนกันแน่การเดินทางในครั้งนี้เพื่อไปสำรวจวัตถุประหลาดนอกอวกาศปริศนาบางอย่างซ่อนลึกอยู่ภายในกลุ่มแก๊สเหล่านี้นักสำรวจที่เข้ามาสู่พื้นที่แห่งนี้จะถูกปะทะจากพายุที่น่ากลัวและแรงสั่นสะเทือนที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในคลื่นที่กำลังขยายตัวเมื่อพวกเขาเข้าใกล้วัตถุนั้นพวกเขาจะเห็นลำแสงที่หมุนอยู่และพบดาวที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง10 กิโลเมตรกับพื้นผิวที่สะท้อนราวกับกระจกวัตถุน่าประหลาดนี้มีอยู่จริงในอวกาศและเราจะไปเรียนรู้ว่ามันถูกค้นพบได้อย่างไรเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษแหล่งกำเนิดนักปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์มากมายการโต้แย้งในปี 1968 ก็เริ่มขึ้นที่นี่ด้วย
เสาอากาศคลื่นวิทยุของหอดูดาวมันหลาดในชานเมืองแคมบริดจ์จับคลื่นประหลาดบางอย่างได้แอนโทนี เฮวิสเป็นหนึ่งในผู้ค้นพบสัญญาณเหล่านั้นมีอันหนึ่งที่โจเซลีนลูกศิษย์ของผมสนใจเป็นพิเศษซึ่งมันจะแปลกนิดหน่อยลูกศิษย์คนเก่งที่เฮวิสกล่าวถึงก็คือโจเซลีนเบลลูกศิษย์ของแอนโทนีเธอได้ศึกษาเกี่ยวกับคลื่นจากนอกอวกาศและฉันกำลังค้นหาแหล่งต่างๆที่ส่งสัญญาณที่แตกต่างกันไปและฉันตื่นเต้นมากๆที่พบบางอย่างที่ดูคล้ายๆกับแหล่งสัญญาณวิทยุแต่มันก็ไม่เหมือนสัทีเดียวนี่คือบันทึกจากการสังเกตการณ์ของเบลโดยปกติแล้วคลื่นจะไม่กระเพื่อมเลยแต่ในวันนี้เธอตรวจจับได้คลื่นบางอย่างความสม่ำเสมอของระยะคลื่นปกติจะดูได้จากลูกศรและก็มีสัญญาณที่ชัดเจนมากนี่เป็นครั้งแรกมันเหมือนถูกทำขึ้นมาซึ่งไม่เหมือนปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเลยมันบ้ามากไม่มีอะไรเหมือนในทางดาราศาสตร์เลยไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนมันเป็นไปไม่ได้เลยพันส์สัญญาณถูกส่งอย่างต่อเนื่องในวันถัดมาและถัดมาซึ่งมีความถี่เท่ากันเหมือนเดิมการวิเคราะห์ในช่วงหรือระยะความถี่มันอยู่ที่ 1.34 วินาทีซึ่งมีความแม่นยำอย่างน่าทึ่งสมมุติฐานแรกของผมสำหรับการเป็นนักดาราศาสตร์วิทยุที่อยู่ในวงการมาหลาย10 ปีเพราะว่าคลื่นแทรกนี้มีใครสักคนส่งมาจากที่ไหนสักแห่งมีข้อสงสัยแรกเกี่ยวกับหัวเทียนของเครื่องยนต์ยานพาหนะแต่การทดลองพบว่าหัวเทียนของเครื่องจักรนั้นไม่สามารถสร้างจังหวะที่สม่ำเสมอได้ต่อมาพวกเขาพิจารณาคลื่นวิทยุจากบริเวณหอดูดาวที่ใกล้เคียงบางทีพวกนั้นอาจปล่อยคลื่นออกมาในระหว่างที่พวกเขาสังเกตการณ์แต่หอดูดาวบริเวณนั้นทั้งหมดได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ข้อสงสัยที่ 3 พระจันทร์คลื่นวิทยุที่ส่งออกไปจากโลกอาจถูกสะท้อนกลับมาจากดวงจันทร์แต่สัญญาณยังถูกส่งในคืนเดือนมืดด้วยพวกเขาพิจารณาเรดาร์เรือช่างเชื่อมโลหะและนักวิทยุสมัครเล่นแต่ก็ไม่มีประโยชน์ในที่สุดพวกเขาก็พบข้อพิสูจน์ว่าสัญญาณเหล่านั้นได้ถูกส่งมาจากนอกอวกาศจริงคือดวงดาวจะใช้เวลา23 ชั่วโมงและ56 นาทีในการโคจรและกลับมาอยู่ในจุดเดิมบนฟ้าไม่ใช่24 ชั่วโมงมันจะมาถึงก่อน4 นาทีในแต่ละวันและวัตถุนี้ก็เคลื่อนที่เหมือนกับดวงดาวดังนั้นถ้ามันไม่ใช่ดาวมันก็แปลกมากๆเลยและนี่คือสัญญาณที่เราได้มามันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเราจึงสงสัยว่าสัญญาณนี่จริงๆแล้วอาจจะเป็นฝีมือมนุษย์
ผมหมายถึงมันเป็นคลื่นอัจฉริยะจากนอกอวกาศไม่ใช่เหรอเราจึงต้องทำการคิดอย่างจริงจังบางคนก็เริ่มเรียกเป็นชื่อว่าเจ้าตัวเล็กสีเขียวผมไม่แน่ใจมันได้บันทึกเอาไว้หรือเปล่าก็ใช่แล้วนี่ไงและนี่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นลายมือผมเองเขียนว่าเจ้าตัวเขียวบนใบรายงานสัญญาณถูกส่งมาจากนอกอวกาศแน่นอนแต่ว่ามันถูกส่งโดยเจ้าตัวเขียวจริงหรือเฮวิสและเพื่อนร่วมงานจะพิสูจน์แหล่งที่มาของมนุษย์ต่างดาวในเชิงวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่ซึ่งแหล่งที่มาของสัญญาณเป็นไปได้ว่ามาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นผมคิดว่าถ้าเกิดมีมนุษย์ต่างดาวจริงๆมันก็เป็นไปได้ว่าจะอาศัยบนดาวเคราะห์ที่อยู่ในวงโคจรของดาวและการโคจรเคลื่อนที่นั้นได้รับการตรวจสอบแล้วเฮวิสคิดว่ามนุษย์ต่างดาวไม่น่าอาศัยอยู่บนดวงดาวที่มีการเผาไหม้อยู่ตลอดพวกนั้นน่าจะอาศัยบนดวงดาวที่มีการเคลื่อนโคจรและมีวิธีในการทดสอบไม่ว่าคลื่นดังกล่าวจะถูกส่งหรือไม่ถูกส่งจากแหล่งนั้นก็ตามสิ่งใดก็ตามที่เคลื่อนไหวจะทำให้เกิดเสียงหรือคลื่นวิทยุที่แตกต่างกันเป็นช่วงๆตัวอย่างเช่นเสียงของรถไฟที่วิ่งเข้ามาใกล้จะเสียงสูงขึ้นเมื่อรถไฟเข้ามาใกล้ช่องว่างระหว่างคลื่นเสียงจะสั้นลงรอบที่สั้นลงจะทำให้เกิดเสียงขึ้นในทำนองเดียวกันเมื่อดึงช่องว่างทำให้คลื่นเสียงที่สูงจะต่ำลงเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ดังนั้นหากสัญญาณวิทยุถูกส่งมาจากมนุษย์ต่างดาวบนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ช่องว่างระหว่างคลื่นนั้นควรจะยาวพอๆกับระยะห่างของดาวเคราะห์ดวงนั้นและโลกและเมื่อมันโคจรเข้ามาใกล้ช่องว่างก็ควรจะสั้นลงถ้านี่คือรูปแบบหนึ่งก็อาจสรุปได้ว่าสัญญาณเหล่านั้นถูกส่งมาจากมนุษย์ต่างดาวมันเกิดขึ้นราวๆเดือนธันวาคมปี1967ที่ผมทำงานนั่นและหลังจากนั้นอีก3 สัปดาห์ผมก็ไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆเลยถ้าสัญญาณไม่ได้ถูกส่งมาจากดาวเคราะห์ที่อยู่ในวงโคจรมันก็อาจไม่ได้มาจากมนุษย์ต่างดาวนั่นก็หมายถึงมันออกมาจากดาวอื่นแต่ว่าดาวประเภทไหนกันแน่ที่สามารถส่งสัญญาณคลื่นความถี่แบบนี้ได้เป็นปริศนาที่มีแต่ความลึกลับให้เราค้นหาต่อไปหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ค้นพบสัญญาณเป็นครั้งที่2ซึ่งมันถูกส่งมาจากทิศทางใหม่วันต่อมาพวกเขาพบสัญญาณครั้งที่3และครั้งที่4เกือบจะทันทีวัตถุนั้นส่งสัญญาณที่แปลกประหลาดเหล่านี้ไปทั่วทั้งจักรวาลเฮวิสและเพื่อนร่วมงานของเขาเผยแพร่ผลการวิจัยของพวกเขาในเนเจอร์วารสารวิทยาศาสตร์อันทรงเกียรติวัตถุปริศนานั้นถูกนำมาเรียกว่าพาวซ่าแต่มันค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจอย่างมากกับผลที่ได้
และคนในสังคมดาราศาสตร์ก็เอาไปพูดคุยต่อๆกันอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับผลลัพธ์นี้ และโลกทั้งโลกได้รู้เรื่องนี้ และแน่นอนกล้องโทรทัศน์วิทยุทุกตัวจะมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้องเพื่อจับตาดูพาลซ่าวัตถุอวกาศอันใหม่ได้ปล่อยสัญญาณแปลกประหลาดออกมา แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนพาลซ่าเป็นวัตถุประหลาดอันใหม่บนท้องฟ้ามีเบาะแสว่ามันมาจากแหล่งที่ใครก็ไม่ได้คาดคิด30 ปีก่อนที่จะมีการค้นพบพาลซ่านักดาราศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่งได้ระบุตำแหน่งประเภทที่น่าทึ่งของดวงดาวในปี 1934 นักดาราศาสตร์ชาวสวิสฟริตซ์ชูวิกกี้สร้างทฤษฎีการคำนวณเกี่ยวกับขั้นตอนสุดท้ายของพวกดาวยักษ์เมื่อดาวยักษ์ใช้เชื้อเพลิงของมันหมดแล้วจะเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาหลังจากการระเบิดสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือดวงดาวที่เล็กมากๆยิ่งไปกว่านั้นดาวดวงเล็กนี้ยังเป็นดาวที่แปลกประหลาดที่สุดตามการคำนวณของสวิกกี้ดวงดาวดังกล่าวนั้นอาจมีมวลของดวงอาทิตย์แต่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง10 กิโลเมตรเท่านั้นดวงดาวจะไม่ได้ประกอบไปด้วยอะตอมตามปกติแต่อนุภาคจะถูกเรียกว่านิวตรอนแล้วพาลซ่าจะเป็นดาวนิวตรอนตามที่สวิกกี้คาดเดาหรือไม่ดวงดาวและนิวตรอนสามารถหมุนด้วยความเร็วและสร้างรังสีขึ้นมาซึ่งเหมือนกับที่คุณกำลังมองดูประภาคารเหมือนกับประภาคารบนบกนั่นแหละครับดาวนิวตรอนมีสนามแม่เหล็กในขณะที่ดาวหมุนอย่างรวดเร็วรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าจะถูกปล่อยออกมารวมถึงคลื่นวิทยุอีกด้วยเหมือนกับไฟจากประภาคารคลื่นวิทยุจะถูกปล่อยออกมาในทุกรอบที่ไฟหมุนดาวนิวตรอนจึงเป็นเหมือนผู้ชนะสำหรับพาลซ่าถ้ากล้องโทรทัศน์วิทยุสามารถตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุเหล่านั้นท่ามกลางเศษซากที่เหลือของซูเปอร์โนวามันจะเป็นการพิสูจน์ว่าพาลซ่าไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยนอกจากผลที่มาจากการระเบิดของซูเปอร์โนวาและดาวนิวตรอนกล้องโทรทัศน์วิทยุชี้จุดที่เนบูล่าปูในกลุ่มดาวราศีพฤษภเนบิวล่าปูก่อตัวขึ้นจากเศษซากของซูเปอร์โนวาที่เกิดขึ้นในปี 1054 ตามโบราณที่ได้บันทึกการเกิดซูเปอร์โนวามันช่างงดงามมากที่สามารถมองเห็นได้แม้แต่ในเวลากลางวันเนบิวล่าปูมีความกว้างใหญ่ประมาณ10 ปีแสงหรือ600,000 เท่าของความห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์นักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างสำรวจอย่างถี่ถ้วนเพราะเชื่อว่าต้องมีเศษเสี้ยวของซูเปอร์โนวาอยู่ที่ไหนสักแห่งมันต้องเป็นดาวนิวตรอนแต่ก็ยังไม่มีใครค้นพบสัญญาณหรือบางทีสุดท้ายแล้วพาลซ่าอาจจะไม่ใช่ดาวนิวตรอนอัญมณีแห่งคาริบเบียนเปอร์โตริโกที่อาเลซิโบในฝั่งตะวันตกของเกาะตั้งอยู่ด้วยโครงสร้างขนาดยักษ์มันคือหอดูดาว
อาเรซิโบด้วยขนาดของจานดาวเทียมที่ใหญ่ถึง 305 เมตร นี่จึงเป็นกล้องโทรทัศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลองเปรียบเทียบจานดาวเทียมนั้นกับสนามเบสบอล มันใหญ่เท่ากับสนาม แถมยังมีพื้นที่เหลือ กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดยักษ์นี้ เคยใช้เพื่อค้นหาเผาซ่าในเนบิวลาปูแต่แม้แต่กล้องตัวนี้ก็ยังไม่พบเผาซ่าที่นั่นเลย ริชาร์ด เลฟเลสจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลใช้เวลากว่า 8 เดือนที่อาเรซิโบเขาใช้เวลาอยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์เนบิวลาแล้วทำไมถึงไม่พบเผาซ่าในเนบิวลาปูเลิฟเลสปรึกษากับเพื่อนร่วมงานของเขา มีทฤษฎีหนึ่งจากที่พวกเขาร่วมอภิปรายก็คือมันอาจจะมีจริงแต่เป็นช่วงเวลาที่สั้นมากกว่าที่คาดไว้เราควรมองหาช่วงที่สั้นกว่านี้ เพราะที่จริงเผาซ่าที่เฮวิสและเบลพบพวกนั้นมีช่วงแค่1 วินาทีและมีอันหนึ่งแค่เสี้ยววินาทีดังนั้นเลิฟเลสและเพื่อนร่วมงานของเขาจึงได้พัฒนาโปรแกรมวิเคราะห์เพื่อจำแนกเผาซ่าที่มีเพียง1 ใน 5ของเผาซ่าที่เฮวิสและเบลพบนี่เป็นบัญชีเก่าที่เราเรียกว่าเกลลอบในรหัสฟอร์ดแรนและมันเหมาะในการใช้แปลงฟูริเยของการบันทึกข้อมูลครั้งนี้นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1968 หลังจากเลิฟเลสสร้างโปรแกรมแกลลอบเสร็จสมบูรณ์เขาจึงปรับจานดาวเทียมยักษ์ของอาเรซิโบไปที่เนบิวลาปูแกลลอบทำงานได้อย่างดีเยี่ยมมีการจับและวิเคราะห์คลื่นวิทยุในเวลาอันรวดเร็วนี่คือผลการคำนวณคลื่นที่ได้จะมีเลขกำกับตามขนาดคลื่นจาก1 ถึง 9คลื่นที่แรงที่สุดจะเขียนกำกับว่า x และสิ่งที่เราต้องการก็คือ x จากผลการวิเคราะห์แสดงถึงคลื่นจากเนบิวลาปูเกิดขึ้นในช่วง 0.03 วินาทีซึ่งเป็นเพียง1/40ของช่วงคลื่นที่เฮวิสและเพื่อนร่วมงานพบเหตุผลที่เผาซ่าไม่ถูกพบในเนบิวลาปูก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าดวงดาวมีการหมุนที่เร็วมากดังนั้นคลื่นจึงมีเป็นช่วงสั้นๆแต่ว่าแกลลอบเป็นโปรแกรมที่ยอดเยี่ยมมากมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ให้กับความคิดเกี่ยวกับเผาซ่าซึ่งมันเป็นอะไรที่กระจ่างชัดแล้วว่ามันคือการหมุนของดาวนิวตรอนไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับมันแล้วโอ้มันน่าสนใจมากจริงๆมันเป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นการค้นพบเผาซ่าในเนบิวลาปูเป็นการยืนยันที่ทำให้ทุกอย่างลงล็อกด้วยกันและเราจะได้เข้าใจมันอย่างถูกต้องในปี 1999 กล้องโทรทัศน์ซูบารุที่ยอดภูเขาไฟเมานาเคอาในฮาวายได้มุ่งเป้าไปที่เนบิวลาปูสังเกตวัตถุที่แสดงอยู่ตรงกลางและนี่ก็คือภาพช้ามีบางอย่างระยิบระยับส่องประกายวิบวับไม่เหมือนกับดาวดวงไหนๆมันคือเผาซ่า
ที่จริงแล้วมันคือดาวนิวตรอน เศษซากของซูเปอร์โนวาวัตถุประหลาดที่สวิกกี้คาดเดาเอาไว้ ในที่สุดก็เผยตัวมันออกมา ดังนั้นพาวซ่าคือดาวนิวตรอน มันเป็นผลมาจากความแปรปรวนที่รุนแรง ดาวดวงยักษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์8 ถึง 20 เท่า ได้ถึงจุดสิ้นสุดของตัวมันเอง ด้วยเหตุนี้ มันจึงระเบิด และกลายเป็นซูเปอร์โนวา ในใจกลางของทุกสิ่งอะตอมจะเป็นตัวสร้างความถี่ที่รุนแรงมากทำให้อนุภาคแตกสลายอิเล็กตรอนและโปรตอนรวมเข้าด้วยกันจะสร้างนิวตรอนขึ้นและเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วในขั้นตอนสุดท้ายก็คือนิวตรอนทรงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง10 กิโลเมตรดาวนิวตรอนถือกำเนิดขึ้นพลังการหมุนของดาวยักษ์ที่มากกว่าดวงอาทิตย์ถึง8 เท่าที่ตอนนี้อัดแน่นอยู่ในวัตถุขนาดจิ๋วขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง10 กิโลเมตรดังนั้นดาวนิวตรอนจึงมีความเร็วในการโคจรที่น่าอัศจรรย์และด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าของมันทำให้ดาวนิวตรอนปล่อยทั้งคลื่นวิทยุและแสงไฟนี่คือวัตถุปริศนามันคือพาวซ่าศาสตราจารย์แอนโทนีเฮวิสผู้ที่ค้นพบพาวซ่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นจริงๆครับในฐานะที่เป็นผู้ค้นพบพาวซ่าเฮวิสได้รับรางวัลโนเบลในสาขาวิชาฟิสิกส์ในปี 1974 การวิจัยทำให้เราพบบางอย่างเพิ่มขึ้นว่าพาวซ่ามีส่วนสำหรับปรากฏการณ์อันน่าทึ่งเกินกว่าที่ทุกคนจะสามารถจินตนาการได้การค้นพบของเฮวิสและเบลกระตุ้นให้นักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างก็ใช้กล้องวิทยุโทรทัศน์ตรวจหาพาวซ่าที่ปาร์คในออสเตรเลียเป็นบ้านของนักวิทยาศาสตร์ที่รู้จักกันในนามนักล่าพาวซ่าอันดับ1ของโลกริชาร์ดแมนเชสเตอร์เขาใช้หอดูดาวปาร์คในการค้นหาพาวซ่าเป็นเวลากว่า4 ทศวรรษปาร์คเป็นกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่แต่ตามมาตรฐานโลกแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมีวิทยุโทรทัศน์อยู่อีกหลายๆที่ในโลกทั้งในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือที่ใหญ่กว่าแต่เราพบพาวซ่ามากกว่าเป็น2 เท่าของทั้งสองที่รวมกันเสียอีกและเราค่อนข้างภูมิใจกับมันมากครับกล้องโทรทัศน์ที่ตั้งอยู่ในธรรมชาติท่ามกลางจิงโจ้ที่มีมากกว่ามนุษย์แถวนี้ที่นี่แทบจะไม่มีคลื่นวิทยุอื่นมาปะปนในการสังเกตการจักรวาลเลยและพื้นที่ของมันก็อยู่ในทางซีกโลกใต้ซึ่งมองเห็นความสวยงามของกึ่งกลางทางช้างเผือกอีกด้วยทั้งหมดนี้ทำให้หอดูดาวปาร์คเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการค้นหาพาวซ่าแมนเชสเตอร์มีอุปกรณ์พิเศษที่นี่ด้วยมันตั้งอยู่ในกล่องสีขาวกล่องสีขาวที่ใหญ่พอๆกับบังกะโล2 ชั้นที่ตั้งอยู่บนแผ่นสะท้อนในกล่องนี้มีรูปลักษณ์ที่สุดยอดมาก
ใช้เวลา 10 นาที ในการปีนบันไดสูงถึง 50 เมตร เพื่อจะขึ้นไปให้ถึงกล่องสีขาว โอเคแล้วนี่ก็คือจานรับสัญญาณครับ มันมี13บีมคุณจะเห็นตัวรวมสัญญาณผ่านแผงเหล่านี้นะครับ ธาตุแต่ละธาตุ 13 ธาตุในอาเรย์ที่สะสมคลื่นวิทยุจากทิศทางที่แตกต่างกัน ตัวรับสัญญาณหนึ่งครอบคลุมพื้นที่ได้เพียงที่เดียวใน1 ครั้ง แต่แมนเชสเตอร์และทีมได้พัฒนาอาเรย์ของตัวรับ 13 ตัวรับ จานรับสัญญาณนี้จึงสามารถสังเกตการ 13 พื้นที่ได้ในครั้งเดียว ใน1 ครั้งจานรับสัญญาณได้มากขึ้นฮาวซ่าเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว แมนเชสเตอร์และทีมงานพบสัญญาณมากกว่า 1,100 สัญญาณ ต้องขอบคุณสำหรับความพยายามของนักดาราศาสตร์ทั่วโลก ตัวเลขคร่าวๆอยู่ที่ 2,000 ถ้าเราสามารถมองเห็นเผ่าซ่าด้วยตาเปล่า มันคงมีอยู่มากมายเต็มท้องฟ้า เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเผ่าซ่าก็คือดาวนิวตรอน ซึ่งเป็นเรื่องปกติในจักรวาลมาตลอด 6 5 4 3 เราจะสั่งว่าไปเพื่อเริ่มสตาร์ทเครื่อง 0 กระตุ้นตัวจุดเชื้อเพลิงได้ ปี 1999 กล้องโทรทัศน์อวกาศจันทราถูกส่งขึ้นไปบนวงโคจรโลก โลกเราจะถูกโจมตีจากรังสีเอ็กซเรย์จากพื้นที่ที่ห่างไกลในจักรวาล กล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินจะถูกความหนาของชั้นบรรยากาศโลกกีดกั้นเอาไว้ นั่นคือข้อได้เปรียบของกล้องที่อยู่บนอวกาศซึ่งไม่มีการแทรกแซงดังกล่าว รัฐแมสซาชูเซตส์นี่เป็นห้องที่ใช้ในการควบคุมกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรา ที่นี่พวกเขาเฝ้าดูกล้องจันทราที่บินอยู่ข้างบนด้วยความสูง 140,000 กิโลเมตร กล้องจันทราเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเฝ้าดูเศษซากของซูเปอร์โนวา เราจะมาดูกันที่ส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวค้างคาว มันมีรูปทรงเหมือนกับ W และเริ่มที่ด้านหนึ่งของเศษซากซูเปอร์โนวาที่เรียกกันว่ากลุ่มดาวค้างคาว A นี่คือภาพของกลุ่มดาวค้างคาว A ที่ถูกถ่ายพร้อมกับแสงขาว และแสงขาวของมันนี่แหละที่เป็นจุดเด่นของมัน เมื่อถ่ายด้วยกล้องจันทราจะเห็นแบบนี้ กลุ่มเมฆแก๊สที่ห่อหุ้มดาวนิวตรอนอยู่แผ่รังสี X ที่รุนแรงออกมา การวิเคราะห์องค์ประกอบของมันจะเปิดเผยว่าอย่างไร นี่แสดงถึงการปรากฏของซิลิคอนบริเวณพื้นที่ที่เป็นสีแดง และตรงนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกถึงขนาดการระเบิดของซูเปอร์โนวา นี่คือแคลเซียม และนี่คือการกระจายตัวของเหล็ก ธาตุต่างๆอย่างเช่นเหล็กและซิลิคอนล้วนถูกสร้างโดยซูเปอร์โนวา ต่อไปเราใช้กล้องจันทราเพื่อค้นหาเผ่าซ่า เนบิวล่านี้อยู่ในกลุ่มดาวราศีธนู เผ่าซ่าของมันเปล่งประกายด้วยแสงสว่างที่เด่นชัด
มันถูกล้อมด้วยกลุ่มแก๊สและถูกเรียกอีกอย่างว่า Blue Eye Pulsarเศษซากของซูเปอร์โนวานี้อยู่ในกลุ่มดาวใบเรือพาวซ่าถูกตรวจพบตรงนี้เนบิวล่านี้มีส่วนแปลกๆเหมือนหางที่ยื่นออกมาเนบิวล่านี้มีบางอย่างที่เป็นจุดเด่นเนบิวล่านี้มีพาวซ่าด้วยตรงนี้กลุ่มแก๊สที่ถูกขับออกมาจากซูเปอร์โนวาปกติแล้วจะแผ่ขยายออกเป็นรูปแบบทรงกลมแต่การปะทะกันกับกลุ่มแก๊สรอบๆทำให้เกิดเหลี่ยมมุมที่แปลกตาเนบิวล่านี้มีส่วนหางที่ยาวออกไปและที่ปลายข้างหนึ่งก็มีพาวซ่าเมฆแก๊สมีความยาว 4.2 ปีแสงการวัดแสดงให้เห็นว่าพาวซ่าไม่ได้ไปที่ไหนด้วยตัวเองดังนั้นส่วนหางที่ยาวยังคงเป็นปริศนาอยู่กล้องจันทราได้เผยวัตถุอีกอันหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนี่ไงล่ะมันดูเหมือนอะไรใช่แล้วมันเหมือนมือของคนกำลังเอื้อมขึ้นไปเนบิวล่านี้ถูกเรียกว่ามือแห่งจักรวาลเนบิวล่านั้นเกือบจะเหมือนกับมือของผมที่มีพาวซ่าอยู่ตรงนี้มีโครงสร้างเหมือนกับนิ้วมือกำลังเอื้อมอยู่บริเวณนี้มันเหมือนกับนิ้วหัวแม่มือแล้วเราไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นผมว่าเราก็คงได้แต่ยิ้มและพูดว่าโอ้มันก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะอธิบายนะครับ พาวซ่าอยู่ที่ส่วนท้ายของฝ่ามือนั่นดูเหมือนกำลังพยายามจะคว้าบางอย่างอยู่มันคือฝ่ามือที่กว้างใหญ่มันกว้างถึง150 ปีแสงมือแห่งจักรวาลนี้ถือเป็นสิ่งที่สุดยอดจริงๆแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบโครงสร้างอื่นที่น่าพิศวงยิ่งกว่าเดิมเนบิวล่าปูกล้องจันทราสามารถจับรังสี X ได้สิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ก็คือรูปทรงเห็ดค่อนข้างแตกต่างจากรูปลักษณ์ของมันมันน่าตื่นเต้นจริงๆครับโดยส่วนตัวแล้วผมตื่นเต้นกับมันมากเลยครับโคจิโมริใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศจันทราเพื่อศึกษาเนบิวล่าปูเขาสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องตลอดช่วง5 เดือนกว่าจากที่เขาทำเขาได้เห็นปรากฏการณ์ที่สุดยอดอย่างที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาก็คือวงแหวนแก๊สที่อยู่ตรงกลางเขาถ่ายภาพในช่วง3 สัปดาห์และนำผลลัพธ์มารวมกันมันเคลื่อนที่วงแหวนมีระยะทาง1 ปีแสงนั่นก็คือ 60,000 เท่าของระยะห่างจากโลกไปถึงดวงอาทิตย์ถึงจะเป็นขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารแต่วงแหวนก็ยัง
ขยายขึ้นอีก ใช่ครับนี่คือด้านในรูปทรงโดนัทนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง1 ปีแสงคงจะต้องใช้แสงทั้งปีในการข้ามมันทำไมมันถึงเปลี่ยนรูปร่าง ในเวลาเพียงแค่3 สัปดาห์มันมีขนาดที่ใหญ่มากแต่ก็ยังเปลี่ยนรูปร่างได้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยครับเว้นแต่มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคือผมก็ชอบนะครับว้าวหมายถึงผมชอบมากเลย แหวนขยายตัวอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของความเร็วแสง แล้วทำไมวงแหวนแก๊สยังคงขยายตัวอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง พยายามจะไขความลับของปรากฏการณ์ของพาวซ่านี้ด้วย วิธีการจำลองทางคอมพิวเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นก็คือชิมเปชิบาตะ ชิมเปชิบาตะคิดว่าเหตุผลที่วงแหวนขยายอย่างรวดเร็วนั้นเป็นเพราะพาวซ่าที่อยู่ตรงกลางมันมีประจุแม่เหล็กที่ทรงพลังอย่างมาก พาวซ่าคือแม่เหล็กทรงพลังที่หมุนอยู่นอกอวกาศเมื่อแม่เหล็กหมุนมันจะเกิดพลังไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมมันดีมากเลย ชิบาตะและเพื่อนร่วมงานใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่หอสังเกตการดาราศาสตร์แห่งชาติของประเทศญี่ปุ่นเพื่อจำลองสภาพแวดล้อมของพาวซ่าจากนั้นพวกเขาก็ตั้งให้พาวซ่าหมายถึงแม่เหล็กทรงพลังหมุนอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นนั่นทำให้เกิดผลรวมของพลังงานไฟฟ้าจำนวนมากซึ่งจะสร้างอนุภาคจำนวนมหาศาลขึ้นตามลำดับอนุภาคจะแยกตัวออกโดยการหมุนตัวของพาวซ่าแล้วเหวี่ยงออกไปสู่เส้นรอบนอกความเร็วในการเคลื่อนตัวของอนุภาคสามารถคำนวณได้ 99.99999999999% ของความเร็วแสงที่เห็นมันพุ่งออกไปนะครับเกือบจะเท่าความเร็วแสงเรียกมันว่าลมพาวซ่านักวิทยาศาสตร์จะเรียกแบบนั้นครับมันเป็นแค่การหมุนตัวของแม่เหล็กเท่านั้นแต่มันมีพลังมากและมันมีประสิทธิภาพมากมีคลื่นวิทยุแล้วก็รังสีแกมมาปรากฏออกมาและพลังงานที่สูงทำให้อนุภาคถูกคายออกมามีบางอย่างเหมือนกับพายุพลาสมาถูกสร้างขึ้นลมพาวซ่าระเบิดออกมาด้วยความเร็วแสงด้วยความเร็วที่รุนแรงนั้นลมพาวซ่าจึงผลักแก๊สที่อยู่โดยรอบออกไปการแสดงผลของพาวซ่านี้มีพื้นฐานมาจากผลงานวิจัยล่าสุดของชิบาตะดังนั้นเราจึงลองสมมุติการเดินทางลงไปในห้วงอวกาศไปในเนบิวลาปูเมื่อเราพุ่งเข้าไปในเนบิวลาจะได้รับการต้อนรับจากพายุอนุภาคที่น่ากลัวด้วยความเร็วลมถึงครึ่งหนึ่งของความเร็วแสงมันยังคงมีระยะ1 ปีแสงไปถึงพาวซ่าเราจะมองเห็นระลอกที่แผ่กระจายออกไปตอนนี้พาวซ่าไกลออกไป1,000 ล้านกิโลเมตรและตอนนี้เราสามารถเห็นปรากฏการณ์ประภาคาร
แหล่งที่มาของแสงไฟกระพริบก็คือเผาซ่าในที่สุดก็คือเผาซ่านั่นเองลูกบอลนิวตรอนระยิบระยับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 10 กิโลเมตรมันมีแรงดึงดูดอย่างมหาศาลจึงต้องรักษาระดับให้คงที่พื้นผิวของมันเปล่งประกายราวกับกระจกมันสะท้อนแม้แต่ยานอวกาศมันคือวัตถุที่น่าอัศจรรย์ที่มีอยู่จริงดูใกล้ๆเผาซ่าสามารถเรียกได้เพียงว่าเป็นความน่าพิศวงของจักรวาลเผาซ่าเป็นทั้งความปั่นป่วนและความน่าพิศวงผลการวิจัยล่าสุดเปิดเผยว่าเผาซ่ายังเป็นแหล่งที่มาของธาตุที่ดึงดูดความสนใจของมนุษย์มันเกิดขึ้นในช่วงที่มีการระเบิดที่รุนแรงที่สุดนอกอวกาศโทมัส แจงก้าและชินยะ วานาโจกำลังติดตามเรื่องนี้โดยการสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของการปะทะกันระหว่างดาวนิวตรอนสองดวงตอนแรกแจงก้าสร้างการปะทะของดาวนิวตรอนขึ้นดาวนิวตรอนสองดวงโคจรรอบๆกันด้วยระยะที่ใกล้คุณจะเห็นได้ว่าระยะห่างระหว่างดาวสองดวงน้อยกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วจากนั้นดาวนิวตรอนสองดวงก็เข้าหากันด้วยความรุนแรงและผสานเข้าด้วยกันเป็นสสารก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับทันทีที่มันผสานกันดาวนิวตรอนสองดวงจะถูกปกคลุมข้างในเปลือกของอนุภาคหมอกนี่คือนิวตรอนที่แยกออกจากดาวนิวตรอนและสิ่งที่พุ่งออกมาเป็นบริเวณกว้างคือการระเบิดของรังสีแกมมาซึ่งเราจะเห็นเป็นแสงสว่างวาบที่สามารถมองเห็นได้ในจักรวาลนั่นเองนะครับดาวนิวตรอนสองดวงเข้าใกล้กันอย่างรวดเร็วในที่สุดที่ 30% ของความเร็วแสงพวกมันเข้าปะทะและผสานกันในจุดนี้นิวตรอนปริมาณมหาศาลจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกับพลังงานมหาศาลก่อให้เกิดการระเบิดขนาดยักษ์การระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลการระเบิดรังสีแกมมาวานาโจเชื่อว่านี่คือตอนที่รูปแบบของสสารที่หลากหลายจากเมฆนิวตรอนที่ถูกปล่อยออกมาจากการระเบิดพวกเขาบอกว่าที่จริงมันค่อนข้างง่ายต่อการมองเห็นปรากฏการณ์ของการสร้างสสารของนิวตรอนสมมุติว่านี่คือปรมาณูนิวเคลียสประกอบไปด้วยประจุของอนุภาคหรือโปรตอนและนิวตรอนที่ไม่มีประจุไฟฟ้านั่นเองครับนิวตรอนแพร่กระจายออกมาราวๆช่วงที่มีการอัดแน่นของประจุไม่นำไฟฟ้าดังนั้นมันจึงรวมตัวกันอย่างง่ายดายเพราะพวกมันไม่มีแรงต้านเมื่อนิวตรอนรวมตัวกับนิวเคลียสมากขึ้นนิวเคลียสจึงใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นวานาโจคำนวณประเภทและจำนวนของธาตุที่ถูกสร้างในช่วงเวลานั้นพิจารณาสิ่งที่เกิดในช่วง 0.3 วินาทีแรกหลังจากการระเบิดเส้นที่พุ่งขึ้นไปด้านขวาของกราฟนั้นเส้นนี้แสดงถึงปริมาณนิวตรอนที่รวมตัวกันธาตุหนักจะปรากฏในแสงไฟ
0.01 วินาทีหลังจากการระเบิด นิวตรอนที่รวมตัวกัน เริ่มกลายเป็นนิวเคลียสขนาดใหญ่ จำนวนมหาศาลของนิวตรอน สร้างธาตุอย่างเช่นเหล็กและเงิน ที่ 0.3 วินาทีหลังการระเบิด มีจำนวนนิวตรอนเพิ่มขึ้นอีก เมื่อมันมีมวลที่แน่นอน นิวเคลียสจึงเริ่มเสถียร เมื่อถึงจุดนั้นมันจะไหลช้าลงเรื่อยๆ เห็นนี่ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ก็คือสสารจำนวนมากถูกสร้างขึ้น คือทองและก็ทองคำขาวนั่นเอง การปะทะกันทำให้นิวตรอนจำนวนมหาศาลกระจายออกไป และในช่วงสั้นๆ มันสร้างทองคำแล้วทองคำที่เกิดจากการปะทะของดาวนิวตรอนสองดวง มันกระจายออกไปได้อย่างไร นี่คือภาพจำลองจากคอมพิวเตอร์ อิงจากผลการวิเคราะห์เหล่านั้น นิวตรอนทั้งหมดนั้นสร้างทองคำจำนวนมหาศาลที่กระจัดกระจายไปทั่วอวกาศ ปริมาณทองคำที่ถูกผลิตในตอนนี้เทียบเท่ากับ3 เท่าของมวลดาวเคราะห์โลก วานาโจและแจงก้ากล่าวว่าถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้จะสืบหาทองคำของโลกจากการปะทะระหว่างดาวนิวตรอนด้วย อย่างน้อยการประสานกันของดาวนิวตรอนก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการเป็นตัวผลิตหลักนะครับหรือสำหรับการเป็นต้นกำเนิดของธาตุยูเรเนียมและก็ทองคำนะครับ การปะทะระหว่างดาวนิวตรอนสองดวงเกิดขึ้นในที่ที่ไกลออกไป และเมื่อนานมาแล้ว ทองคำที่อยู่ในมือของเราล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากการปะทะที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ในระหว่างการถ่ายทำการทำงาน โดยนักล่าเผ่าซ่าริชาร์ดแมนเชสเตอร์การค้นพบที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น 7:30 นาทีของเช้าวันหนึ่งแมนเชสเตอร์มาที่ห้องสังเกตการณ์ตามปกติ มีกาแฟ1 ถ้วยในมือของเขา และเขาก็เริ่มต้นการสังเกตการณ์สำหรับวันนี้แมนเชสเตอร์รู้จำนวนขอบเขตจะพบเผ่าซ่าเขาตั้งเป้า1 ในนั้นผ่านไป30 นาทีที่เขาควบคุมเสาอากาศ64 เมตรเจาะจงไปที่ดาวดวงหนึ่งโอเคนี่ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเองนะ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่คือ ใช่ ไปดูกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้ โอ้ดูนั่นสิระบบดาวคู่เลยเห็นไหม ใช่ โอ้โหเห็นไหมนั่นน่ะ ตรงนี้ครับ โอ้โห จะเห็นเลยว่าเป็นระบบดาวคู่ครับ ชัดเลย ใช่ระบบดาวคู่หรือไม่ที่เป็นตัวสร้างทองคำ มันมีเส้นโค้งเห็นไหมเนี่ยนะ ใช่ครับมันมีเส้นโค้งใช่ อืม งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดมันดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง คือผมไม่คิดว่ามันเป็นระบบดาวคู่นะ คุณบอกไม่ นนี้ ได้ถ้ามันเป็นช่วงยาวนะ ถ้างั้นนี่จะบอกเราถ้ามันเป็นช่วงอนุพันธ์เนี่ยครับ ก็นั่นแหละโอ้มันยังไปต่อได้ฮะ โอ้มันดูเรียบร้อยมากเลย โอ้ดูมันสิมัน ครับ สวยมากเลยเห็นไหม ครับ มีอีก ดี อัน มาก ด้วย เลยน่าสนใจมากเลย ระยะเป็นไงบ้างล่ะฮะ
ก็123มิลลิวินาทีนะครับ 123 ครับ มันน่าเป็นดาวนิวตรอนคู่ น่าทึ่งมากเลยนะ สวยดีจริงๆเลย ว้าว ไม่เลวเลยนะครับ ฮะดีทีเดียวครับ แล้วเรารู้จักเพียง 10 หรือว่า 12 ของระบบพาซ่าที่มีกว่า2,000 ระบบเลยนะครับ ไม่เร็วเลย และการค้นพบมันน่าตื่นเต้นมากเลยครับ ดาวนิวตรอนสองดวงในระบบดาวคู่ ในที่สุดก็จะโคจรเข้าใกล้กัน และเกิดการปะทะ พร้อมกับการระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลผลลัพธ์จะทำให้มีการเพิ่มขึ้นของทองคำในการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้น เทียบเท่ากับหลายเท่าของมวลดาวเคราะห์ของพวกเรา การปะทะกันของดาวนิวตรอนสองดวงเรียกได้ว่าเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นยังไม่เคยมีใครได้เห็นเหตุการณ์นักดาราศาสตร์ทั่วโลกต่างก็คาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถนำเสนอการค้นพบนี้ในช่วงทศวรรษนี้ได้ Yeah. Oops, you're clicking a little bit too far there. ดวงดาวเนี่ยเข้ามาใกล้กับอีกดวงเล็กน้อย และการโคจรของแต่ละดวงเริ่มเร็วขึ้นจนคุณสามารถเห็นได้ และพวกเราก็คาดหวังแบบนั้น นักล่าเผาซ่าหมายเลขหนึ่งของโลกก็คาดหวังว่าจะได้เฝ้าดูการระเบิดนั้นด้วย เราเข้าใจกาแล็กซีข้างนอกนั่นโดยระบบเหล่านี้ และทุกๆ1 หรือว่า 2 ปีเนี่ยมันจะมีการระเบิด1 ครั้ง ซึ่งอาจจะตรวจพบได้ แล้วเรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และมันน่าตื่นเต้นมากนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยค้นพบมัน ทุกๆวันนี้เผาซ่าจากที่ห่างไกลได้มาถึงโลกของเรา สัญญาณนั้นนำไปสู่การค้นพบดาวนิวตรอนดาวนิวตรอนดวงดาวที่สวยงามดาวนิวตรอนหรือเผาซ่าเป็นวัตถุที่แปลกประหลาดที่สุดในจักรวาลและก็ยังเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งในการกำเนิดสสาร นอกจากนี้มันยังท้าทายความคิดและความฉลาดของมนุษย์ต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า